เติมความรู้วันละนิดเติมความคิดวันละหน่อยกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราสรรหามาเล่าให้ฟังกับช่องสาระเล็กๆอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับรู้หรือไม่ว่าลำไส้ของมนุษย์เหมือนสัตว์กินพืชโครงสร้างร่างกายของมนุษย์คล้ายกับสัตว์กินพืชจำพวกเลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งแตกต่างจากสัตว์กินเนื้อครับโดยลำไส้ของมนุษย์นั้นจะมีความยาวมากกว่าร่างกาย 10-12 เท่าเลยแหละครับเพราะพืชและผลไม้จะเน่าเสียช้าจึงผ่านการย่อยและดูดซึมเข้าสู่ลำไส้ได้ตามปกติจึงไม่มีความจำเป็นต้องเร่งถ่ายออกในขณะที่สัตว์กินเนื้อนั้นมีลำไส้ยาวแค่3 เท่าเพื่อง่ายต่อการขับถ่ายเนื่องจากเนื้อที่กินเข้าไปจะเน่าเสียได้ง่ายครับดังนั้นเมื่อคนเรากินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มากๆจึงย่อยสลายได้ยากและขับถ่ายออกผ่านลำไส้ได้ช้าครับคนที่กินเนื้อสัตว์มากๆจึงมักเป็นโรคท้องผูกเพราะเนื้อสัตว์ไม่ค่อยมีกากไฟเบอร์ทำให้การเคลื่อนไหวของทางเดินอาหารเป็นไปอย่างเชื่องช้าครับเกิดความหมักหมมก่อให้เกิดโรคในลำไส้และโรคอื่นๆตามมาในที่สุดครับ